ยุฝนในวันที่ 19 มิถุนายน 2564 ที่นี่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด101 นะคะ ลมแรงมากรถจอดอยู่2 คันตรงนั้นหวังว่าต้นไม้คงจะไม่ล้มทับหรอกนะ คืนนี้ต้องเอามาจอดไว้ตรงข้างบ้านฝั่งนี้ต้นไม้ใหญ่ฝั่งนี้วันนี้ขนาดต้นไม้ใหญ่ยังปลิวเลยตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 16 นาฬิกา